ายุหกเหลี่ยมที่ขั้วเหนือของดาวเสาร์โดยแต่ละด้านมีความยาวประมาณ 14,500 กิโลเมตรซึ่งมีความยาวมากกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกโดยมีกระแสลม320กิโลเมตรต่อชั่วโมงยานอวกาศ Voyager ได้ค้นพบหกเหลี่ยมนี้ในปี 1981 จากนั้นยานอวกาศ Cassini ในปี 2012 ได้ถ่ายภาพพายุหกเหลี่ยมเป็นสีฟ้าเขียวจากนั้นในปี 2016 ได้เปลี่ยนกลายเป็นสีทองซึ่งนักดาราศาสตร์ได้คาดว่าเกิดจากการเปลี่ยนฤดูกาลของดาวเสาร์เนื่องจากแสงอาทิตย์ที่เข้ามาปะทะไม่เท่ากันซึ่งทำให้สีพายุหกเหลี่ยมของดาวเสาร์นั้นเปลี่ยนไป